สวัสดีครับผมนายเมธาวีศรีวิราชนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1โรงเรียนเพชรพิทยาคมครับสวัสดีครับผมชื่อนายอภิสิทธิ์ทักษ์วินัยครับผมเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5.1โรงเรียนเพชรพิทยาคมครับสวัสดีครับผมนายธนนันท์หนุรักษ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5.1 โรงเรียนเพชรพิทยาคมครับสวัสดีครับผมนายพงเทพมหาวงศ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1โรงเรียนเพชรพิทยาคมครับความทรงจำที่ผ่านมาจบลงแล้วให้ผ่านไปวันนี้วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการหักเหของคลื่นน้ำนะครับ ก่อนอื่นมาดูทฤษฎีก่อนเลยนะครับ การหักเหของคลื่นน้ำการหักเหของคลื่นน้ำเกิดจากการที่คลื่นมีการเปลี่ยนแปลงตัวกลางในการเคลื่อนที่เมื่อไหร่ที่คลื่นเดินทางจากตัวกลางหนึ่งไปยังอีกตัวกลางหนึ่งจะเกิดการหักเหขึ้นเสมอโดยมีความถี่คงที่แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือความเร็วและความยาวคลื่นส่วนทิศทางของคลื่นอาจจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงก็ได้ครับสำหรับรูปแบบการหักเหของคลื่นน้ำนะครับก่อนอื่นเลยเราก็มารู้จักกับเส้นปกติกันก่อนนะครับเส้นปกติก็มีคุณสมบัติว่าจะตั้งฉากกับแนวรอยต่อระหว่าง2ตัวกลางนะครับส่วนเซตาหนึ่งก็คือมุมตกกระทบก็จะหาได้สองแบบก็คือรังสีตกกระทบทำมุมกับเส้นปกติและหน้าคลื่นทำมุมกับแนวรอยต่อระหว่าง2ตัวกลางซึ่งถ้ามุมเซต้ามากก็คือมุมน้ำลึกส่วนเซต้าน้อยก็คือมุมน้ำตื้นนะครับซึ่งจากรูปนี้ก็รู้ว่าเซต้า2น้อยกว่าเซต้า1ทำให้รู้ว่าภาพนี้เกิดจากน้ำลึกมาน้ำตื้นจะทำให้รังสีหักเหนะครับเบนเข้าหาแนวเส้นปกตินะครับส่วนถ้าเกิดจากตื้นไปลึกรังสีหักเหก็จะเบนออกจากเส้นปกตินะครับซึ่งแนวเส้นปะนี้ก็คือรังสีเสมือนซึ่งลากมาให้รู้ว่ารังสีมันเบนออกหรือเบนเข้านะครับส่วนแลมด้าก็ถ้าเป็นน้ำลึกแลมด้าก็จะมากนี่ก็น้ำตื้นแลมด้าก็จะน้อยนะครับคราวนี้เราจะมาดูกรณีที่คลื่นหักเหโดยไม่เปลี่ยนแปลงทิศทางนะครับกรณีที่คลื่นหักเหโดยไม่เปลี่ยนแปลงทิศทางเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อหน้าคลื่นของคลื่นตกกระทบเนี่ยไปขนานกับรอยต่อระหว่างตัวกลางนะครับซึ่งเมื่อหน้าคลื่นของคลื่นตกกระทบขนานกับรอยต่อของตัวกลางมันก็จะทำให้หน้าคลื่นของคลื่นตกกระทบเนี่ยไปขนานกับหน้าคลื่นของคลื่นหักเหด้วยครับถึงทิศทางจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าความยาวคลื่นแล้วก็ความเร็วของคลื่นตกกระทบกับคลื่นหักเหต่างกันครับจากนิยามที่เพื่อนพูดไว้ข้างต้นสูตรที่ใช้คำนวณเกี่ยวกับการหักเหของคลื่นนะครับคือไซน์เซต้า1ส่วนไซน์เซต้า2เท่ากับแลมด้า1ส่วนแลมด้า2เท่ากับ v 1ส่วน v 2หลายคนอาจจะยังไม่รู้ที่มาของสูตรนี้ครับเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูครับแดดส่องลงมาแม้มีเมฆฝนจะเกิดวงทอเป็นสายดับสลายความมืดคราวนี้ก็จะมาพิสูจน์สูตรเกี่ยวกับการหักเหของคลื่นครับก่อนอื่นก็วาดคลื่นตกกระทบลงไปครับก็จะมีรังสีเสมือนไปยังตัวกลางที่2ครับคราวนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นน้ำลึกไปน้ำตื้นแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะง่ายต่อการวาดครับถ้าเกิดใช้น้ำตื้นเป็นน้ำลึกก็ใช้วิธีการพิสูจน์คล้ายๆกันครับก็ลองไปทำกันดูนะครับนี่แล้วก็จะมีรังสีหักเหเข้ามาหาเส้นปกติอย่างนี้นะครับโอเคคราวนี้เราจะวาดหน้าคลื่นของคลื่นตกกระทบนะครับหน้าคลื่นของคลื่นตกกระทบก็จะตั้งฉากกับรังสีแล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็นเซต้า1เช่นเดียวกับตรงนี้นะครับเซต้า1
แล้วเราจะลากเพิ่มอีกที่หนึ่งคือตรงนี้ครับแล้วก็จะลากเพิ่มอีกที่หนึ่งเหมือนกันครับคือตรงนี้ครับโอเคครับก็ถ้าเกิดเราลากเส้นมาอย่างนี้ให้มันลากเส้นมาอย่างนี้ให้มันขนานกับรังสีตกกระทบนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นแลมด้า1ก็คือแลมด้าของคลื่นตกกระทบนะครับส่วนตรงนี้ก็คือเซต้า1เพราะว่าเป็นหน้าคลื่นทำกับแนวรอยต่อระหว่างตัวกลางครับแล้วก็คราวนี้เราก็จะมาวาดหน้าคลื่นของคลื่นหักเหนะครับเราจะเริ่มวาดจากตรงนี้ครับจุดรอยต่อตรงนี้เลยครับตรงนี้จะตั้งฉากครับแล้วเราจะวาดอีกจุดหนึ่งตรงนี้ครับก็ตรงนี้ก็จะตั้งฉากเช่นกันครับคราวนี้เรามาดูตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นเซต้า2เพราะว่าเป็นมุมที่รังสีตกกระทบทำกับเส้นปกติครับส่วนตรงนี้ก็เป็นเซต้า2เช่นกันครับแล้วตรงนี้ก็คือระยะห่างระหว่างหน้าขึ้นใช่ไหมครับมันก็จะเป็นแลมด้า2เรามาสังเกตตรงนี้ครับตรงเส้นนี้มันคือด้านร่วมของรูปสามเหลี่ยม2รูปนี้ใช่ไหมครับเราให้มันเป็น L คราวนี้เรามาเขียนความสัมพันธ์ของมันครับไซน์เซต้า1ก็คือข้ามฉากก็คือตรงนี้เป็นมุมฉากครับข้ามฉากก็คือแลมด้า1ส่วน L เล็กไปหรือเปล่าเนี่ยเชื่อได้อยู่ไซน์เซต้า2นะครับก็คือข้ามฉากขอโทษครับข้ามฉากก็คือแลมด้า2ส่วน L คราวนี้เราก็จะมาจับสมการที่1กับสมการที่2มาหารกันนะครับจะได้ว่าไซน์เซต้า1ส่วนไซน์เซต้า2จะเท่ากับแลมด้า1ส่วน L ส่วนแลมด้า2ส่วน L แล้ว L ก็จะตัดกันนะครับจะเท่ากับแลมด้า1ส่วนแลมด้า2แล้วคราวนี้เราจะมาดูที่แลมด้า1ส่วนแลมด้า2กันนะครับจากทฤษฎีของการหักเหเนี่ยความถี่มันจะไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับถ้าเกิดผมเอาความถี่คูณเข้าไปทั้งบนและล่างอย่างนี้มันก็จะกลายเป็น v1 ส่วน v2 ครับก็จะสรุปได้ว่าไซน์เซต้า1ส่วนไซน์เซต้า2เท่ากับแลมด้า1ส่วนแลมด้า2เท่ากับ v1 ส่วน v2 ครับโอเคครับจบการพิสูจน์ครับ ลายความมืดมนสดใสในตาถึงเวลาฉัน มุมวิกฤตและการสะท้อนกลับหมดนะครับมุมวิกฤตหรือที่เราเรียกกันว่าเซต้าคริติคอลหรืออาจจะเขียนสั้นๆได้ว่าเซต้า C คือตัวนี้ครับคือมุมตกกระทบที่น้อยที่สุดที่ทำให้มุมหักเหมีค่าเท่ากับ90องศาหรือขนานไปกับแนวเส้นปกติครับซึ่งการที่จะเกิดมุมวิกฤตนี้ได้นั้นจะต้องเป็นคลื่นที่เคลื่อนที่จากน้ำตื้นไปสู่น้ำลึกครับแล้วก็เราจะมีสูตรว่าไซน์เซต้า C ส่วนไซน์90เท่ากับแลมด้า1ส่วนแลมด้า2เท่ากับ v1 ส่วน v2 ครับตามตรงนี้แล้วครับแล้วก็ถ้าเกิดเราวาดรูปครับมันก็จะเป็นตามรูปที่ผมวาดไว้ตรงนี้ครับมันจะเป็นมุมตกลงมาตรงนี้ครับแล้วมันก็จะขนานไปกับแนวเส้นปกติส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือการสะท้อนกลับหมดครับการสะท้อนกลับหมดนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมุมตรงนี้ของเราครับมีค่ามากกว่ามุมวิกฤต
ซึ่งมันทำให้เกิดการสะท้อนกลับหมดไปตัวกลางเดิมอย่างนี้แหละครับ ฉันเข้าใจก่อนชีวิตจะอ่อนล้า เมื่อเรารู้จากทฤษฎีของการระเหยของคลื่นน้ำกันแล้ว ต่อไปเราจะมาทำการทดลองการระเหยของคลื่นน้ำกันนะครับ ครับสำหรับวิธีการทดลองนะครับทำให้เกิดขึ้นหน้าตรงบนถาดคลื่นก่อนเลยครับ อันดับแรก ต่อไปเราก็จะวางแผ่นกระจกใส่รูปสี่เหลี่ยมลงบนถาดคลื่นแล้วก็ให้ผิวของกระจกใสนั้นอยู่ใต้ผิวน้ำ1-2 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จับแผ่นกระจกใสให้ขอบกระจกขนานกับแนวกำเนิดคลื่นหน้าตรง โดยบริเวณเหนือแผ่นกระจกใสนะครับจะเป็นบริเวณน้ำตื้นบริเวณรอบๆแผ่นกระจกใสนั้นก็จะเป็นบริเวณน้ำลึกแล้วสังเกตทิศทางการเคลื่อนที่และความยาวคลื่นในบริเวณน้ำลึกและบริเวณน้ำตื้นนะครับ ขอกราบขอบคุณที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง สุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับจากสสวท หรือ YouTube Channel Physics IPST ขอบคุณมากครับผม ครับพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับหวังว่าคลิปของพวกเราจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจในการศึกษาต่อไปครับ ขอบคุณครับ ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า